ก็สวัสดีด้วยครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Thunder Strike ครับผมเล่นเกมมันก็ตัดตายเลยเหรอครับใช่ครับเอาละครับเอาเล่นให้ดูหน่อยครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับโอ้โหครับผมพ่อผมนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าเล่นเก่งมากขนาดไหนอยากรู้เหมือนกันนะครับผมอุ้ยผมนี่เซียนเลยครับออกลบเคได้ออกลบอ๋อไม่ใช่ละออกลบคนละออกอะไรเนี่ยผมนี่งงเลยนะครับไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่าทำอะไรกันเนี่ยพังแล้วผมก็เล่นไม่เป็นนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับไม่รู้ทำอะไรกันครับนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลยนะครับฟุกนะนะเดียวได้ยิงอย่างเดียวยิงแบบนี้ไม่มีตายนะครับผมว่าไม่มีตายแน่นอนอ้าวระวังอะไรอีกฮะเฮ้ยตายแล้วโอ้โหไม่รู้เรื่องอะไรครับเนี่ยโอ้โหยิงอย่างเดียวไม่มีตายนะครับไปลบกับไอซิสก็ไม่ตายครับแบบนี้ยิงปังอุ้ยปุ้งวีดปุ้งโอ้คนปากก็เหนื่อยแล้วนี่เหนื่อยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับโอ้โหทำอะไรนะครับเนี่ยวิ่งโอ้โหหลายเสียงจริงนะสุดยอดจริงๆนะครับผมไม่น่าเชื่อว่าน้องโอมนี่จะเล่นเกมได้เก่งขนาดนี้แต่การเรียนนี่พ่อไม่รู้เลยนะครับว่าจะเรียนเก่งขนาดไหนเก่งแน่นอนนะเสียงนะตอนนี้มาแล้วครับยิงตอนนี้ได้คนภาคใหม่แล้วชนแล้วไม่ใช่ชนไม่ใช่ชนไม่ใช่ชนตอนนี้ครับเราได้คนภาคใหม่แล้วผมมันยิงเลเซอร์มาแล้วเราต้องหลบแบบดิจิตอลยิงอย่างเดียวหลบแบบมัดพระเอกหลบแบบมัดพระเอกต้องหลบแบบนี้นะครับต้องหลบแบบนี้นะโอ้โหโดนระวังจนได้โอ้โหเจอด่านใหญ่นะครับด่านใหญ่ต้องใช้มาตลกว้าวตายแล้วครับผมบายเรายังมีเพชรครับผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าไม่มีครับน่าเสียดายจริงๆสำหรับคลิปนี้บายแค่นี้ก่อนนะครับผมครับผมบายครับผมไปก่อนนะครับครับบ๊ายบาย